อ่าตอนนี้เนาะงาไม่ฮักลมแห้งเนาะพายุเขาตอนนี้วันที่12เดือนเมษายนปี2020เวลาบ่าย5 โมงพายุมาเนาะงาต้นครับหรือว่าประตูสแตนเลสปลอดภัยนี่มันหักอยู่จบถึงนั้นหักจากถึงนี้